สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่านวันนี้เราจะพาท่านนั้นมานั่งสมาธิในป่าฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติที่แสนสงบสุขเราจะมอบประสบการณ์การนั่งสมาธิที่ท่านนั้นไม่เคยได้พบเจอมาก่อนถ้าพร้อมแล้วเราขอแนะนำให้ท่านนั้นใส่หูฟังและก็เตรียมนั่งสมาธิให้พร้อมอันดับแรกขอให้ท่านผู้เจริญทุกท่านนั้นทำจิตใจให้สงบและก็รับชมวิดีโอนี้แล้วก็จินตนาการตามไปนะครับให้คิดซะว่าท่านนั้นได้เข้าป่าแห่งนี้มาเพื่อนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมท่านเดินไปตามลำธารเล็กๆจนไปเจอน้ำตกขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าใช่แล้วครับเราจะนำพาทุกท่านนั้นมานั่งสมาธิใต้น้ำตกแห่งนี้ขอให้ท่านผู้เจริญทุกท่านนะครับจินตนาการว่าท่านนั้นได้นั่งสมาธิที่ใต้น้ำตกแห่งนี้แล้วท่านก็มองไปที่ข้างหน้าก็จะพบกับต้นไม้สีเขียวสูงใหญ่ร่มและก็มีหมอกปกคลุมอากาศเย็นสบายและท่านก็ค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆนะครับฟังเสียงน้ำตกเสียงน้ำลำธารพอท่านหลับตาไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเสียงน้ำตกที่ดังเมื่อสักครู่นี้จะเริ่มเบาลงเรื่อยๆนะครับนั่นก็แปลว่าจิตใจของท่านนั้นเริ่มสงบลงไปแล้วท่านจะได้ยินเพียงเสียงลำธารไหลเล็กๆแล้วก็เสียงนกร้องเบาๆต่อไปนะครับขอให้ทุกท่านนั้นเริ่มกำหนดลมหายใจยุบหนอพองหนอทำจิตใจให้ผ่อนคลายทำใจเปิดกว้างรับฟังเสียงธรรมชาติและก็ปล่อยวางทุกอย่างในขณะนี้ขอให้ทุกท่านทำจิตใจไม่ให้ฟุ้งซ่านตัดกิเลสความโลภความโกรธความหลงไม่มีจิตอกุศลใดๆไปชั่วขณะที่นั่งสมาธิผมขอแนะนำนะครับการนั่งสมาธินั้นควรนั่งวันหนึ่งอย่างน้อย5 นาทีถึง10 นาทีและหลังจากนั่งสมาธิเสร็จขอให้ทุกท่านนั้นอุทิศส่วนกุศลบุญไปให้บิดามารดารวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยจะถือว่าเป็นพลังบุญอันใหญ่ยิ่งที่ได้จากการนั่งสมาธินะครับและต่อไปนี้ผมจะปล่อยให้ทุกท่านนั้นได้นั่งสมาธิอย่างสงบฟังเสียงน้ำเสียงธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับ
ไปนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านนั้นค่อยๆลืมตาได้แล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะพาทุกท่านนั้นไปนั่งสมาธิที่ไหนก็ต้องรอรับชมกันนะครับท่านที่ได้ดูนี้ถือว่ามีบุญกุศลอย่างมากเลยนะครับถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากเลยขอให้ทุกท่านมีความสุขความสงบพบกับความโชคดีชีวิตราบรื่นไม่ติดขัดสิ่งใดสาธุครับ